ธนาทัวร์กินแค่นอนออนไลน์ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับก็ไม่แพงนะครับเพราะว่า40 บาทผมก็ซื้อไว้1ตัวนะครับอันนี้ก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเรือนะครับขึ้นเรือไปถ่ายดูไปชมดูบรรยากาศนะครับก็เราก็ต้องรอสมาชิกสักประมาณสัก10 คนนะครับผมครับนั่งเรือครับคนละ40 บาทครับถือว่าไม่แพงนะครับเมื่อก่อนนี้คนละ100นะครับเมื่อก่อนนี้คนละ100 บาทแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คนละ40 บาทนะครับผมไม่ครับเดี๋ยวเรารอขึ้นเรือนะครับเพราะมันนั่งได้15 คนแต่ว่าที่40ไม่มีครับเดี๋ยวเราก็ไปอยู่ที่เรือนะครับน่าจะครบแล้วนะครับหลังจากที่รอมาสักประมาณสัก15 นาทีสภาพเรือก็คงจะใช้งานมานานแล้วนะครับบรรยากาศกินแค่นอนออนไลน์เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะครับผมก็ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วครับก็ถอยแล้วนะครับผมเรือก็เริ่มถอยแล้วนะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับขณะของทัวร์กินแค่นอนออนไลน์ลองชมดูภาพผู้โดยสารนี่ก็จะเป็นเรือที่เรานั่งไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นการล่องแม่น้ำโขงนะครับผมก็ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นแก่งคุดโค้งนะครับแต่ว่าตอนนี้เดือนพฤศจิกานี่ก็น้ำท่วมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเมื่อก่อนจะเป็นหาดทรายแล้วก็มีร้านอาหารนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำได้ท่วมหมดแล้วก็ตอนนี้ก็คือท่องเที่ยวได้อย่างเดียวในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นการนั่งเรือนะครับก็เราก็เรือแล้วก็เริ่มออกจากฝั่งแล้วนะครับคือการจับไปนะจับไปดีนะฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับน่าจะเป็นเมืองอะไรผมไม่แน่ใจนะแขวงเมืองจำปาสักหรือเปล่านะครับจะเป็นแขวงแขวงเวียงจันทร์นะครับตรงด้านขวามือนะครับก็เรือก็เคลื่อนออกมาแล้วด้านนั้นก็น่าจะเป็นแพหาปลาของชาวประมงนะครับตรงด้านนั้นก็เป็นแพหาปลานะครับก็จะมีปลาเยอะมากตอนนี้เราตัดออกไปที่เขตกลางน้ำเลยนะครับตอนนี้ก็ตัดออกไปที่เขตกลางน้ำแต่ว่าตรงด้านฝั่งของสปป.ลาวตรงด้านโน้นนี่น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นแพอะไรนะครับตรงด้านโน้นนะครับเราจะมองเหลียวเห็นวัดนะครับเราจะมองเหลียวเห็นวัดอยู่นะครับ ก
ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับการล่องเรือริมแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ตัดมาเลยนะครับผมตรงนี้ตัดมาเลยครับตัดมาถึงกลางน้ำเลยนะครับก็เข้าเขตฝั่งสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่จะเป็นช่วงเป็นฤดูท่องเที่ยวของลาวด้วยแล้วก็เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าไอที่เปิดแหล่งท่องเที่ยวแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่นะครับก็เรือไทยก็สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้นะครับซึ่งไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในเขตของประเทศสปป.ลาวได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็สามารถเดินทางเข้ามาได้หรือว่า IEC นี่แหละครับผมน่าจะเป็น IEC นะครับก็เราก็เข้ามาสู่สปป.ลาวแล้วนะครับข้ามมาแล้วฝั่งไทยอยู่ด้านนู้นนะครับฝั่งไทยอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็สะท้อนแสงนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้เราก็เข้าไปสู่สปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นบรรยากาศการล่องเรือในแม่น้ำโขงนะครับผมที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับก็ถือว่ามาก็ทริปนี้ก็คุ้มค่านะครับราคาก็ไม่แพงนะครับก็คนละ40 บาทนะครับแล้วก็เราได้ข้ามฝั่งประเทศมาที่สปป.ลาวด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมในการเดินทางในการล่องเรือครั้งนี้นะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเข้าไปแล้วครับมาชมเรือนแพชมวิถีชีวิตของในเขตสปป.ลาวเราจะมองเห็นฝั่งสปป.ลาวนี่น่าจะเป็นวัดนะครับผมไม่แน่ใจนะก็สังเกตต้นมะพร้าวนี่ก็จะมีต้นมะพร้าวต้นตาลเยอะมากนะครับผมก็ตรงนั้นคล้ายๆกับเป็นวัดนะครับตรงด้านหน้าของผมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นบล็อกกันน้ำกัดเซาะเรียบร้อยแล้วนะครับตรงฝั่งของสปป.ลาวได้ข้ามมาจริงๆด้วยนะครับก็เหลียวเห็นเรือประมงนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรือประมงหรือเปล่าเพราะว่าเข้าสู่ยุคและท่องเที่ยวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เราก็สามารถไปมาหาสู่ได้นะครับโดยการที่เราข้ามไปประเทศลาวนี่ก็เราใช้แค่บัตรประชาชนแค่ใบเดียวก็เราก็สามารถข้ามไปได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรือประมงของสปป.ลาวนะครับแล้วก็น่าจะเป็นบ้านด้วยตรงนั้นจะเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านเหมือนคล้ายๆกับที่พักหาปลาด้วยนะครับแล้วก็มีเรือเห็นครับจะสังเกตเห็นเรือจอดอยู่แล้วก็จะมีที่พักมีมุ้งมีอะไรนั่นด้วยนะครับผมก็คือชาวประมงก็คือมาปักหลักกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นลำอยู่เลยนะครับด้านบนก็จะเป็นลาวนะครับสปป.ลาวนะครับเราเดินชมเรานั่งเรือชมบรรยากาศกันที่แก่งคุดคู้จังหวัดเลยนะครับในช่วงนี้ก็ถ้าใครที่จะมาก็จะมานั่งเรือที่สวยงามที่สุดก็ช่วงนี้แหละครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับผมเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดที่จะมานั่งเรือชมวิวลักษณะนี้เราก็ใช้ความเร็วไม่มากนะครับจะสังเกตเห็นเป็นบ้านคนเลยนะครับตรงนั้นจะเป็นบ้านมี
มีห้องนอนมีห้องครัวเรียบร้อยเป็นคล้ายๆกับบ้านลอยน้ำเลยนะครับแล้วก็จะมีเรือหาปลาจอดอยู่ใต้ถุนบ้านลอยน้ำครับโดยสร้างด้วยโครงไม้หรือว่าโครงเหล็กโครงไม้นะครับแล้วก็ใช้ถังในการเป็นทุ่นลอยนะครับของบ้านแต่ละหลังนะครับถือว่าคุ้มค่ามากครับผมตรงนั้นจะเป็นถนนริมโขงนะครับของสปป.ลาวนะครับผมของสปป.ลาวถนนริมโขงแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นวัดเราจะสังเกตเห็นพระอุโบสถนะครับตรงด้านหน้าด้านบนนะครับผมพระอุโบสถแล้วก็มีนักเรียนปั่นจักรยานนะครับช่วงนี้เป็นวันอาทิตย์ก็น่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับนี่นะครับผมสปป.ลาวนะครับเห็นกันชัดๆเลยครับพนาออนทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์พาเพื่อนๆสมาชิกมาล่องเรือริมโขงริมสปป.ลาวนะครับเรามองเห็นวัดนะครับโอ้สวยงามมากนะครับผมสังเกตที่วัดจะแตกต่างกับวัดของไทยบ้างนะครับเพราะว่าตรงยอดแล้วก็ตรงลายกระหนกต่างๆจะแตกต่างกันตรงจุดนี้นะครับสังเกตที่ลายกระหนกนี่ก็จะแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับพอดีสักครู่มีโทรศัพท์เข้างานเข้าเลยครับก็จะเห็นวัยรุ่นของลาวนะครับมานั่งชมวิวกันนะครับมีมอเตอร์ไซค์คนละคันแล้วก็มานั่งชมบรรยากาศกันนะครับผมอยู่ริมน้ำโขงนะครับของสปป.ลาวแต่ว่าจุดนี้นี่เรือประมงแล้วก็เป็นแพลอยน้ำนี่เยอะมากครับประมาณไม่ต่ำกว่า10กว่าแพนะครับตรงนี้ก็เรายังลัดเลาะอยู่กับฝั่งสปป.ลาวอยู่นะครับตรงนี้ก็เราน่าจะเดินทางประมาณสัก3 กิโลเมตรนะครับระยะที่เรานั่งมานะครับ3-4 กิโลเมตรแต่ว่ายังอยู่ในฝั่งของสปป.ลาวอยู่นะครับก็ต้นไม้แถวนี้ก็น่าจะเป็นต้นสักนะครับต้นสักนี่เยอะมากแล้วก็ต้นสำฉานะครับสำฉานี่เยอะครับผมด้านหน้านี้ก็จะเป็นบันไดนะครับเป็นการสร้างบันไดขึ้นมานะครับเพื่อจะลงมาท่าน้ำนะครับจะสังเกตเดี๋ยวมีบันไดด้วยนะครับตรงด้านขวามือของสปป.ลาวนะครับจะมีบันไดด้วยแต่ว่าที่ผ่านมานี่เราเห็นวัดประมาณสัก1 วัดนะครับแถวนี้1 หรือ 2 วัดนี่แหละครับ
ตรงนี้ก็ชาวประมงก็จะเริ่มเบาบางแล้วนะครับ จะเห็นอีกครั้งหนึ่งก็ตรงโน้นนะครับตรงไกลๆอีกประมาณสัก500 เมตรนั่นนะครับก็เป็นการล่องเรือดูสปป.ลาวก็ว่าได้นะครับผมสำหรับการล่องเรือครั้งนี้นะครับก็ดูบรรยากาศริมฝั่งของสปป.ลาวการทำมาหากินของพี่น้องชาวลาวแถวนี้นะครับโดยมากก็จะเป็นการประมงนะครับผมโดยมากก็จะเป็นการประมงเป็นแพลอยน้ำเป็นเรือขนาดเล็กนะครับตรงนี้ก็มาเห็นวัดอีก1 วัดแล้วนะครับน่าจะเห็นที่เป็นยอดตรงด้านหน้านี่น่าจะเป็นวัดนะครับน่าจะเป็นเจดีย์วัดแต่ว่าอาจจะไม่สวยงามกว่าวัดที่ผ่านมาสักครู่นะครับก็เห็นเป็นวัด1 วัดนะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมธนาทัวร์จะพาเพื่อนๆสมาชิกไปเที่ยวชมภายในสปป.ลาวเอาไว้โอกาสครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาข้ามฝั่งไปเที่ยวชมดูนะครับครับแล้วก็เป็นบรรยากาศนั่งเรือเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงเรียบริมฝั่งประเทศลาวนะครับดูบรรยากาศของประเทศลาวนะครับผมถ้าเป็นฝั่งไทยก็จะถึงวัดท่าแขกนะครับก็ประมาณตอนนี้เราถึงวัดท่าแขกแล้วนะครับถ้าเป็นของฝั่งไทยนะครับ ก็ผู้โดยสารบางคนก็หลับแล้วนะครับ
นู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศไทยนะครับทางด้านนู้นจะเป็นฝั่งประเทศไทยนะครับก็นั่งดูบรรยากาศสบายยามเย็นนะครับน้ำก็ระยิบระยับสวยงามมากนะครับตัดกับแสงอาทิตย์นะครับเริ่มเลี้ยวแล้วนะครับตอนนี้เราก็เลี้ยวกลับแล้วนะครับเลี้ยวห่างออกมาจากฝั่งประเทศลาวแล้วนะครับฝั่งเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเราเดินสตีโค้งเลี้ยวกลับที่วัดท่าแก่ตอนนี้ก็ชมดูความงามของแม่น้ำโขงนะครับก็เลี้ยวกลับเข้าฝั่งไทยแล้วนะครับนี่ก็มุ่งหน้าเข้าไปสู่ฝั่งประเทศไทยแล้วครับผมตรงนี้จะเห็นวัดจะแตกต่างนะครับระหว่างวัดไทยกับวัดของสปป.ลาวนะครับครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการนั่งเรือนะครับผมนั่งเรือล่องชมริมฝั่งสปป.ลาวนะครับของธนาออนทัวร์กินขนอนออนไลน์คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมแต่ก็อยากให้ชมดูบรรยากาศเต็มๆนะครับนี่เราก็ตัดเข้ามาสู่ฝั่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ถึงฝั่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะด้านหน้าก็จะเป็นชาวประมงหาปลานะครับด้านหน้าด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มเป็นสวนดอกไม้นะครับด้านหน้าที่กำลังจะเริ่มปลูกกันในช่วงธันวามกรานี้แล้วครับอันนี้จะเป็นฝั่งประเทศไทยนะครับด้านนี้เป็นฝั่งของประเทศไทยจะมีโรงสูบน้ำทำประปาด้วยนะครับอยู่ด้านหน้าด้านขวามือเรานี่แหละ
จะเป็นรีสอร์ทนะครับตรงด้านหน้านี่จะเป็นรีสอร์ทของไทยนะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นรีสอร์ท2-3หลังที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับจะเป็นรีสอร์ทจะเป็นร้านอาหารร้านขายของฝากตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นร้านขายของฝากนะครับตรงนี้เป็นรีสอร์ทร้านขายของฝากครับผมเราก็ใกล้จะเข้ามาถึงตรงจุดที่เราเดินทางออกมาแล้วนะครับยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามคลิปธนาออนทัวร์ในคลิปนี้นะครับผมยังไงเราก็ไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับตรงด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับซึ่งเราออกมาเรียบร้อยแล้วก็ยังไงเพื่อนสมาชิกสนใจที่จะมานั่งเรือชมริม2ฝั่งโขงของไทยลาวนะครับดูบรรยากาศ2ฝั่งข้างทางสภาพบรรยากาศที่สวยงามก็เชิญได้นะครับช่วงนี้ก็กำลังเหมาะที่จะมานั่งเรือเพราะว่าน้ำกำลังขึ้นนะครับแล้วก็สภาพแม่น้ำโขงก็สวยงามครับแม่น้ำก็ไม่ไหลไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะมากที่สุดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการนั่งเรือก็ไม่แพงนะครับเพียงท่านละ40 บาทเท่านั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกมานั่งเรือชม2ฝั่งริมโขงกันแล้วก็ช็อปหรือว่าชมบรรยากาศในอำเภอเชียงคานนะครับก็ถือว่าถ้ามาเที่ยวเชียงคานก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับเราก็ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะครับด้านหน้าตรงภูเขาลูกนั้นจะเป็นของฝั่งไทยนะครับเป็นภูเขาของฝั่งไทยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงเป็นแพลอยน้ำนะครับตรงนี้เป็นของคนไทยนะครับผมตรงนี้นะครับแพลอยน้ำเราก็อยู่เหนือแก่งคุดคู้นะครับที่น้ำท่วมนะครับก็บรรยากาศธนาออนทัวร์กินก็นอนออนไลน์ครับพาเพื่อนสมาชิกมาชมมาล่องเรือริม2ฝั่งโขงนะครับก็เรียบร้อยถึงที่แล้วนะครับผมแล้วก็จะวนเรือเข้าไปจอดที่เดิมนะครับ
ตรงด้านหน้าก็เป็นแก่งคุดคูนะครับตรงด้านหน้าก็เป็นแก่งคุดคูนะครับครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มาล่องเรือเรียบร้อยแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันโดยใช้วิทยุนะครับสำหรับพนักงานขับเรือนะครับสุดยอดปลอดภัย 100% ครับเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามคลิปธนาออนทัวร์ครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมขอบพระคุณมากครับโอเคเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับผม